รือจะไม่กินหรือจะเอาไงข้าวตอบได้เลยนะครับมันนานไปสำหรับคำตอบ ข้าวกับไข่ต้ม ต้มไข่ต้มไปต้มเองเลยไปไข่ออกมาหม้อใส่น้ำแล้วก็ไปตั้งแก๊สได้เลยถ้าหนูกินกับไข่ต้มหนูก็ต้องกินให้หมดนะต้มน้